สวัสดีตอนเช้าครับพบกับพวกเราทีมงาน2 ล้อลูกอีสานอีกเช่นเคยวันนี้ก็ออกกำลังกายครับมาเส้นทางหลังเขื่อนสีเหมือนสวยมากครับอากาศตอนเช้า6 โมงวันนี้ก็มากับพี่น้อย2 คนครับเช้าสวยมากครับครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปชมทะเลสาบสวยๆกันครับเราไปดูกันครับว่าจะสวยงามแค่ไหนหลังเขื่อนสีเหมือนนะครับใครจะมาเที่ยวก็เชิญมาได้นะครับสวยมากครับไปกันเลยครับอากาศค่อนข้างจะสวยมากครับตรงนี้เงียบสงบมาก
ปั่นมาจะ3 ปีแล้วครับยังไม่เคยลงมาตรงนี้สักครั้งมาดูกันครับIt's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems when I fall asleep.